สำหรับเครื่องที่พลิกที่สุดเลย Snow Stopper เป็นเครื่องแบบนี้คล้ายนาฬิกาดิจิตอลใช่ไหมล่ะใส่ง่ายใช้งานง่ายจ้าด้านหลังนี้จะเป็นแผ่นเจลนะจ๊ะดึงออกแล้วก็ติดไปเลยค่ะที่ข้อมือใส่เหมือนใส่นาฬิกาดิจิตอลทั่วไปใส่แล้วปรับขนาดให้เท่าพอดีกับข้อมือของเราแล้วก็แผ่นเจลด้านหลังจะแปะไปที่ข้อมือนะคะก็คือผิวหนังของเรานั่นเองหลังจากที่มีเสียงสัญญาณหรือว่าเสียงกรนของเรานะคะเล็ดลอดเข้าไปในเครื่องนี้นะคะจะส่งสัญญาณไปที่เส้นประสาทนะคะทำให้นะคะไปกระตุ้นสมองเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนท่านอนได้นะคะแล้วก็ทำให้คุณนอนหลับยาวนานขึ้นแล้วก็นอกจากนี้ยังหายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นเลยนะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะใช้งานง่ายพกพาได้สะดวกเลยนะคะเรื่องของความปลอดภัยนะคะแนนเน้นย้ำเลยว่าปลอดภัยชัวร์เพราะว่าแนนก็ใช้เองนะคะเป็นระบบเซฟตี้เลยนะคะซึ่งจะใช้งานไม่ใช่สิจะทำงานก็ต่อเมื่อมีเสียงกรนของเราเล็ดลอดเข้าไปในเครื่องนี้แล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะคะคุณประโยชน์ของตัวนี้หลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้คุณลดการนอนกรนจนกลับมานอนเป็นปกติเหมือนทุกๆคนเลยนะคะเพราะว่าหลายท่านที่ใช้ไปแล้วรับรองว่าดีขึ้นชัวร์นะคะเพราะว่ามีหลายคนเน้นย้ำมาแล้วว่าเครื่องนี้ใช้ดีแล้วก็มาแนะนำแนนต่อแนนก็เลยลองใช้ดูพอใช้แล้วก็ดีขึ้นนะคะช่วงนี้ก็การนอนกรนของแนนเนี่ยลดลงแล้วปัญหานะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ Snow Stopper นะคะติดต่อสอบถามได้ที่เจ้าของเพจเลยนะจ๊ะ